ครับสวัสดีครับร้านจินท็อปซาวเอนจิเนียร์นครสวรรค์นะครับวันนี้นะฮะก็จะมารีวิวเป็นชุดนะครับชุดอัปเกรดนะครับแยกชิ้นคู่หน้านะฮะแกนร่วมคู่หลังนะครับผมแล้วก็เบสบ็อกซ์นะครับ10 นิ้วนะฮะพร้อมบูทเบสนะครับผมชุดนี้เป็นชุดไฮพาวเวอร์นะครับผมเพิ่มเติมนะฮะเพิ่มเติมจอนะครับจอ DTS นะครับผมจอ2 ดินนะครับผมตัวนี้ 6.95 นิ้วแล้วก็เพิ่มเป็นกล้องนะครับกล้องบันทึกเหตุการณ์หน้ารถนะครับตัวนี้ใช้ของ Smart Eye นะครับผมเดี๋ยวเรามารีวิวกันเลยนะครับผมเรามาเทสเสียงกันนะครับติดตั้งในตำแหน่งเดิมนะฮะนี่นะครับตำแหน่งเดิมเลยไม่ตัดไม่เจาะนะครับผมอันนี้เราเปิดจากบลูทูธนะครับผมนี่นะครับจอหน้านะครับงานติดตั้งของเรานะครับก็จะเก็บสายเดินสายให้เรียบร้อยสำหรับกล้องบันทึกเหตุการณ์นะครับผมตัวนี้ราคา 1,900 บาทนะครับคมชัดนะครับตัวนี้ 1080 Full HD นะครับผมเดี๋ยวสักครู่นะครับผมคันนี้ก็ติดเป็นแยกชิ้นคู่หน้าแกนร่วมคู่หลังเบสบ็อกอยู่ใต้เบาะนะครับผมเบสบ็อกอยู่ใต้เบาะนะครับเดี๋ยวเรามาฟังเสียงนะครับผมท่านที่เข้ามาแล้วนะครับก็กด Subscribe นะครับติดตามช่องของเราได้เลยครับเราก็จะมีผลงานดีๆแบบนี้ออกมาเรื่อยๆนะครับผมพร้อมรีวิวนะฮะชุดนี้ 7,900 บาทนะครับผมแนะนำนะครับแนะนำใส่หูฟังที่มีคุณภาพนะครับท่านก็จะได้ยินเสียงจริงนะครับผมเสียงที่สมจริงที่สุดนะครับผมใช้ได้เลยนะครับคันนี้สำหรับชุด 7,900 เสียงขนาดนี้นะครับผมดีกว่าเดิมแน่นอนนะครับผมติดแล้วต้องดีกว่าเดิมครับเบสตึบๆเลยนะเล้าใจจริงครับเซตนี้เบสมาแรงมากถูกใจครับผม 7,900 พร้อมติดตั้งนะเปิดในรถสบายราคาขนาดนี้ครับงานเบสละเอียดมากผมพูดเลยนะโอเคนะครับสำหรับจอ2 ดินตัวนี้นะครับมีบลูทูธนะครับผมนี่นะฮะเป็นได้ครบเลยเสียบ USB นะครับมี USB ด้านหน้าด้วยนะครับใส่ดิสด้านบนนะครับผมตอบแสงในเวลากลางคืนนะครับโอเคปิดนะครับกลางคืนแสบตาจัดไปโอเคขอบคุณมากที่รับชมนะครับผมครับสวัสดีครับ